ต่อไปนี้คือคำตอบของหลายข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ตรวจสอบกับนายกสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทย และรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดีโคโรนาไวรัสมันแพร่โดยฝอยละอองที่เกิดจากการไอจามซึ่งจะมีขนาดใหญ่จะไปได้ไม่ไกลแล้วเราจะติดเมื่อไหร่ติดเมื่อเราไปอยู่ใกล้ๆคนที่เขาไอเขาจามหรือว่ามีคนไอจามบนพื้นผิวแล้วเราไปจับนะแล้วก็มาป้ายจมูกมาแคะตาเราอย่างนี้จะติดเพราะฉะนั้นถ้าดูตามนี้ก็คือว่าถ้าเราเดินไปเดินมาในสถานที่ชุมชนในตลาดในพื้นที่เปิดโล่งเนี่ยโอกาสที่เชื้อจะกระเด็นเข้าปากเข้าจมูกเราเนี่ยเรียกว่าแทบไม่มีเลยเพราะฉะนั้นกรณีอย่างนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้หน้ากากต่อเมื่อว่าเราไปอยู่ในพื้นที่ปิดเช่นรถตู้คนเยอะๆนั่งไปเป็นเวลานานอย่างนี้นะเราก็อาจจะใส่หน้ากากอนามัยกันเพราะไม่รู้ใครเป็นใครการใส่หน้ากากอนามัยป้องกันได้แค่ไหนครับต้องใส่หน้ากากอนามัยไว้ก่อนปลอดภัยกว่าอันนี้เป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับไม่จริงนะครับการป้องกันโรคเนี่ยมันต้องทำหลายอย่างประกอบกันสิ่งแรกเลยคือเราพยายามหลีกเลี่ยงอยู่ในสถานที่ชุมชนให้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้จริงๆไม่ได้ห้ามไปนะครับแต่ไปแล้วก็จะไปอยู่ให้มันนานทำธุระเสร็จแล้วก็ออกมาเสร็จแล้วทีนี้ถ้าจำเป็นต้องอยู่ในนั้นเขาถึงแนะนำว่าใช้หน้ากากอนามัยแต่ก่อนจะถึงใช้หน้ากากอนามัยยังแนะนำอีกว่าเราต้องทำความสะอาดมือบ่อยๆเรายังต้องพยายามอย่าไปนั่งหันประจันหน้ากับคนที่ไอนั้นโดยตรงหรือไกลเกิน1 เมตรร่วมกับการใช้หน้ากากอนามัยก็จะปลอดภัยแต่ถ้าต้องใส่หน้ากากก็ต้องใส่ให้ถูกต้องใช้หน้ากากอนามัยไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็ติดเชื้อได้นะครับเราต้องรู้วิธีใส่ต้องรู้วิธีถอดและรู้ว่าระหว่างใช้เราต้องไม่จับหน้ากากอนามัยเวลาที่เราจะใส่หน้ากากทำความสะอาดมือซะก่อนเวลาเราจับหน้ากากนี่นะครับเราก็จับจากด้านข้างอย่างนี้แล้วก็คล้องที่หลังหูตรงๆดึงด้านล่างไว้ใต้คางด้านบนเนี่ยกดแกนโลหะนี้ให้แนบกับหน้าเราแค่นี้เองครับถ้าจับส่วนใดส่วนหนึ่งของหน้ากากเราเนี่ยนะครับควรจะใช้แอลกอฮอล์เจลเนี่ยชโลมมือสักทีหนึ่งก่อนจะไปทำสิ่งอื่นต่อแต่นี่เวลาถอดทำนี้นะฮะล้างมือเราซะก่อนเสร็จแล้วนิ้วเนี่ยเกี่ยวจากด้านหลังหูนะครับดึงลงมานะครับแล้วก็ทิ้งถังขยะไปเลยคือถ้าเราพับนะฮะมือเรามันจะเปื้อนทิ้งถังขยะที่ไหนก็ได้คงไม่จำเป็นต้องทิ้งขยะติดเชื้อนะเพราะว่าเชื้อโรคนี่มันจะอยู่ข้างในถูกจับไว้แล้วมันจะไม่หลุดออกมาไม่นานก็จะตายไปถ้าเป็นไวรัสเพราะฉะนั้นมันก็ไม่อยู่ในสภาพที่จะไปทำอันตรายใครได้อาจารย์ยังแนะนำว่าไม่ควรใส่หน้ากากโดยไม่จำเป็นกันไว้ก่อนเป็นไรไหมผลเสียต่อตัวเราก็คงไม่เป็นไรแต่ถ้าทุกคนทำอย่างนี้แล้วถ้าถึงเวลามีโรคระบาดที่เราต้องใช้เราจะไม่มีหน้ากากอนามัยใช้การใช้แบบไม่มีประโยชน์แต่ไม่มีอันตรายก็คือเท่ากับเราเสียทรัพยากรไปฟรีๆแต่สำหรับผู้ป่วยจำเป็นอย่างยิ่งการใช้หน้ากากอนามัยที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยคือให้คนที่มีอาการไอเขาเป็นคนสวมเพราะมันจะกันที่ต้นทางเลยมันมีคำหนึ่งภาษาอังกฤษคือ cuff etiquette หรือแปลเป็นไทยก็คงจะต้องเรียกว่ามารยาทในการไอป้องกันไม่ให้เชื้อโรคที่ออกมาจากน้ำลายเราเนี่ยไปทำอันตรายกับคนอื่นถ้าควรจะใส่หน้ากากอนามัยไว้ตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดเราเผอิญไม่มีหน้ากากอนามัยติดไว้กับตัวก็ต้องใช้แขนเสื้อนี่แหละครับปิดให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แขนเสื้อเราจะทำหน้าที่เหมือนหน้ากากชั่วคราวไม่นานพอแห้งไปปุ๊บไม่กี่ชั่วโมงเชื้อโรคก็ตายใช้มือไม่ได้ครับเพราะใช้มือเนี่ยมือเราก็จะมีเชื้อโรคเต็มไปหมดอย่างน้อยเดี๋ยวจะไปล้างมือเราจะกัดจับก๊อกน้ำแล้วมันดีสุดคือหรือผู้ที่ทำงานในความเสี่ยงชีพการงานที่ต้องเจอคนเยอะๆหรืออยู่ในสถานที่ปิดเช่นคนขับแท็กซี่เนี่ยผมแนะนำใช้หน้ากากอนามัยดีที่สุดแล้วก็ควรจะมีน้ำยาฆ่าเชื้อติดไว้ในรถพวกแอลกอฮอล์ที่เราจะเช็ดเบาะเช็ดมือจับประตูที่คนจับบ่อยๆอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมแนะนำว่าเราใช้หน้ากากอนามัยเมื่อยามจำเป็นและผู้ที่จำเป็นต้องใช้จะได้มีใช้เขาจะได้ปลอดภัยจะเห็นว่าความปลอดภัยไม่ได้อยู่แค่ใส่หน้ากากป้องกันโรคติดเชื้อทางเดินหายใจนี่หน้ากากก็ไม่ใช่สิ่งทั้งหมดมันจะต้องประกอบด้วยมือที่สะอาดแล้วก็การหลีกเลี่ยงการจับหน้าจับตาด้วยมือที่ไม่สะอาดไม่ใช่หน้ากากอย่างเดียวนะครับรู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จกับคลิปพิเศษที่ไม่มีบนหน้าจอทีวีกดติดตามช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์